สวัสดีครับพี่น้องครับกับวิธีชาแนลมาหาใส่เบ็ดด้วยครับผมเหยื่ออีปูนี่ละมองใส่มาเบิ่งอันนี้พี่น้องพุ่นยิบยับอยู่พุ่นนี่เหยื่ออีปูผมแต่ว่าอันนี้ลูกปลาลูกคอกขึ้นปลาอย่างสั่นละปลาชะโดหรือปลาอย่างว่าสั่นละใส่ละนี่แหละครับเบ็ดผมเหยื่ออีปูพุ่นครับพุ่นละพุ่นนี่ยิบยับมองน้ำยิบยับละเดี๋ยวรอสักครู่ขึ้นอีกอยู่ปะใส่แล้วจังได้จังมายาวน้ำกันด้วยครับผมตอนนี้ประมาณจะ5 โมงแรงนี่แหละใส่เกือบแล้วครับนี่เพชรผมใส่ประมาณ30 คันปะยามจังมาเบิ่งน้ำกันด้วยครับเหยื่ออีปูลมพายุฤดูแล้งห้องก็ผ่านไปหรืออาจจะขั้นเดียผ่านเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนนำมาอย่างแห้งเลยปะจังไปเบิ่งน้ำกันยามด้วยครับพี่น้องครับหลังสิออกไปยามเบ็ดด้วยครับฝนตกวันนี้บ่าย โมงแล้วด้วยครับเนี่ยพายุฤดูร้อนปะพี่น้องไปยามเบ็ดน้ำกันอู้เรามองใส่หอดมองจังไปเบิ่งน้ำกันครับว่ามันเป็นยังไงปะถึงสถานที่ใส่แล้วด้วยครับพี่น้องนี่แหละบึงนี่แหละบึงเก่าขุดเก่าบึงโบราณเหยื่ออีปูนะครับว่าสิบกูนะครับใส่ไว้เลย2 มือ 3 มือเลยขึ้นนิ่งเถอะละพี่น้องประเดิมหลังแหลกเลยนะครับนี่เฮ้ยหลังแหลกเดี๋ยวประเดิมหลังแหลกครับโอ้ยังวะดึงขั้นเบ็ดจนจมเนี่ยพายังเหรอครับโอ้เดี๋ยวหลังแรกเจอใส่โลเลยครับโอ้ค่อยๆออกมาเด้อครับพี่น้องโอ้หลังแรกกระโดดเลยครับคอปื้ดถูกยาโอ้ยอหลังแรกเจอใส่โลเลยครับนี่โอ้เดี๋ยวขึ้นมาบกกันเด้อครับน่าจะปลอดภัยแล้วยายปูผมเฮ็ดงานแล้วครับปอดพี่น้องกินอันอย่างเกาะด้านบนมันก็เลยอยู่พี่น้องตาเบ็ดผมกับคันใหญ่อยู่อู้ติดตึงทำอันนี้บ่ได้ยามมื้อเช้าด้วยครับยามบ่ายแล้วด้วยครับนี่เพราะว่าเหยื่อปูเพิ่นหวานกินสะอู้เต็มยางเลยครับโอ้ไปกันถึงกันว่าสิบ่กู้ด้วยครับผมเอาเหยื่อมาเพิ่มอีกอยู่
โอ้โหพี่น้องหลังแรกจวดเลยครับไปหลังต่อไปพี่น้องโอ้พี่น้องใส่โลครับยอดชื่นชมตัวเองบ่ได้คุณแล้วพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันโอ้ยลงมานี่พี่น้องเหยื่อไอ้ปูมันลอยเลยนะเหยื่อลอยเลยอ่ะน้ำลดลงเร็วครับแต่ฝนห้องก็ตกไหมโอ้ตายเหรอพี่ปูพี่น้องตายก็ใส่ไปอีกเก้าเหยื่อลอยเลยอ่ะนี่หลังหนึ่งก็ลอยโอ้ตายแล้วพี่น้องตายเหรอเหยื่อไอ้ปูผมโอ้ตายก็ใส่จมก็ได้เอานอกจากจะบหลอนผมจะบ่เปลี่ยนด้วยครับหลอนผมยังสิเปลี่ยนฝนตกอีกแล้วพี่น้องมึงเนี่ยเห็นเม็ดฝนบ่ครับเดี๋ยวพ่อมองได้ปลาจังไดผมจีทายเบิกอีกทีหนึงเด้วยครับขอไปพักกันเศร้าเถียงกันต้องขอบคุณเสียงนาออดด้วยครับผมไอ้มึงเศร้ามองอาศัย ที่ฉะนั้นละเปียกแต่นี่กับเปียกอยู่ครับนี่เสียงนาออดยามบ่คันแล้วอยู่เหลืออีกบ่กี่คันหรอกครับแต่ฝนมาตกก่อนประคอไงโอ้โหโชว์ผลงานอยู่เรื่อยๆครับผมบรรยากาศดีพี่ทนายพี่น้องได้สองเช้านี่กีประคอไงกินเลยดิทีเดียวเราลองให้ฝนเช้าก่อนเลยครับจังพยายามเด็ดน้ำกันที่เป็นยังไงสิได้บ่อีกบ่กี่คันนะครับผมจักหน่อยนะครับฝนเช้ากันพี่น้องครับฝนเช้าตกแล้วครับผมขอบคุณเจ้าของเถียงนาออดด้วยครับ ได้มองเช้าคุมพอดีเลยไปเฮาพยายามต่อครับอีกบ่กี่หลังดอกครับถ้ามันได้ของไงอีกเช็คตัวนี่ก็สุดยอดเท่านั้นแหละเดี๋ยวหอดหมองก็ได้ครับนี่แหละในป่านี่แหละถึงสถานที่แล้วครับอุ้ยโอ้เอ็กซิมุนเขาไม่ใส่ยังดอกเลิกนิดเดียวไปจะคล้องก็ได้โอเคพี่น้องบ่ร้อนเห็นน้ำบ่บุญนี่เข้าไปว่าไรครับโอ้ยตอนเขาใส่ก็ใส่อยู่ปะอยู่ในนี่แหละครับผมในบ้านนี่แหละ เห็นอยู่บ่ร้อนไปหมองอื่นต่อครับนี่แหละครับพี่น้องสถานที่ปึงเก่ากุดเก่าปึงโบราณพี่น้องไปต่อครับอย่ามา4 5 6 คันแล้วบ่หลอนครับพอดีของเยอะไอปูกับมองนี้แล้วครับบ่ค่อยหลอนใครเป็นได้ก็ได้เลยเอินน้ำเลิกเจึกอยู่นี่ครับพี่น้องหมายสุดท้ายมองได้เป็นท่าซ่านงวดที่แล้วด้วยครับนี่ต้นไม้ต้นนี้ละท่อซ่อนโอ้เขื่อนน้ำเลิกเจึกอยู่เป็นไดน้องวันนี้พี่น้องผมขามไปใส่ฟังพุ่นพร้อมด้วยครับคือบ่มีวีแวว
ระวังมือโอ้ยอยู่นี่ก็บอกมาแตะเลยตัวนี้ห่วยฝนก็ยังลิ้นแบบเล็กน้อยอยู่ด้วยครับผมลิ้นนิดหน่อยอยู่ฝนก็ได้ว่าได้สงสัยสิตัวเดียวนี่ละมั้งหรือจังใดผมสิบ่ได้เอากล่องขามไปฟังพุ่นนะครับบอกกี่คันบอกโกงบอกเก่งเลยโอ้ของท่าซานมาชุบคอใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้องใส่โลหยอกโลหนึ่งโลสองถือว่าคุ้มอยู่ครับตัวเดียวโอ้สุดยอดของท่าซานของเก่าที่เคยได้บ่ได้จ่อยไปพี่น้องครับสวัสดีครับกับวิธีชาแนลเรียบร้อยใส่แต่ว่าผมบอกกู้ด้วยครับสิมายามอีกเทียนึงอยู่บ่ได้กู้มายามเพราะว่าเยื่อปูเพิ่นว่ามันกินยากอยู่แล้วก็ได้โตสุดยอด1 ตัวละฮ่าฮ่าฮ่าไปสวัสดีครับ